การสังหารหมู่ที่นานกิงที่ทำให้คนกว่า 300,000 คนต้องถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในเวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์อันนี้เป็นดาบข้างกายของทหารญี่ปุ่นที่ใช้ในการฟันคอชาวจีนนะทหาร2 คนนี้เขากำลังแข่งขันกันในการสังหารคนจีนนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเครื่องหมายสวัสดิการในตอนนั้นกลายเป็นเครื่องหมายเพื่อมนุษยชนลูกชายที่ถูกฆ่าก็จะไม่มีวันได้กลับมาสามีที่ถูกฝังทั้งเป็นก็ไม่มีวันได้กลับมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ไม่สามารถหนีพ้นการกระทำชำเราของทหารญี่ปุ่นได้ค่ะเราจะสัมผัสได้ถึงความแบบเจ็บปวดของชาวจีนนะวันนี้เรามาอยู่ที่เมืองนานกิงประเทศจีนเพื่อมาย้อนรอยประวัติศาสตร์สงครามอันน่าโหดร้ายของการสังหารหมู่ที่นานกิงที่ทำให้คนกว่า 300,000 คนต้องถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและทำให้ผู้หญิงตั้งแต่เด็กถึงคนชราต้องถูกกระทำหลายหมื่นคนในเวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์ของการเข้ายึดครองจากทหารญี่ปุ่นค่ะการเดินทางวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่อนุสรณ์สถานรำลึกการสังหารหมู่ที่นานกิงแต่ก่อนที่เราจะเดินทางกันไปนะคะเรามาย้อนรอยประวัติศาสตร์กันสักนิดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นานกิงค่ะย้อนกลับไปเมื่อ 87 ปีก่อนในปี 1937 จักรวรรดิญี่ปุ่นตอนนั้นหมายมั่นปั้นมือที่จะยึดเอาประเทศจีนเป็นของตัวเองให้ได้ เนื่องจากพวกเขาต้องการจะขยายดินแดน ต้องการแรงงานและทรัพยากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันเพื่อนำมาพัฒนาประเทศ ในขณะที่ประเทศจีนในตอนนั้นก็กำลังระสำระสาย เกิดสงครามภายในระหว่างโลกคอมมิวนิสต์และโลกเสรีทำให้ญี่ปุ่นฉวยจังหวะนั้นในการบุกเข้ายึดค่ะ โดยก่อนปี 1937 ญี่ปุ่นได้ยึดเอาคาบสมุทรเกาหลีและดินแดนทางตอนเหนือของจีนอย่างแมนจูเรียไปเป็นของตัวเองแล้วเรียบร้อยแต่จักรวรรดิญี่ปุ่นต้องการยึดทั้งประเทศตอนนั้นพวกเขาเลยมุ่งหน้าลงใต้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้และนานกิงซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนในตอนนั้นค่ะสงครามแห่งเซี่ยงไฮ้เริ่มต้นในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 1937ญี่ปุ่นยกกำลังขึ้นบกกว่า 100,000 คนมาพร้อมกับเรือรบและเครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นจำนวนมากโดยพวกเขาตั้งใจว่าจะยึดเซี่ยงไฮ้ให้ได้ภายใน 3 วันและยึดประเทศจีนให้ได้ภายใน 3 เดือนในตอนนั้นผู้นำของจีนอย่างเจียงไคเชกตัดสินใจที่จะใช้กองกำลังทั้งหมดที่มีในการปกป้องเซี่ยงไฮ้เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเซี่ยงไฮ้ถูกยึดไปนานกิงก็คงจะเป็นเป้าหมายต่อไปแต่ในตอนนั้นถึงแม้ทหารจีนจะมีกำลังมากกว่าแต่อ่อนประสบการณ์กว่าและขาดยุทโธปกรณ์ไม่เหมือนกับกองทัพของจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ทหารได้รับการฝึกมาอย่างดีและมียุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าในทุกๆด้านค่ะการต่อสู้ยืดเยื้อและดำเนินไปกว่า3 เดือน1 สัปดาห์และอีก6 วันในวันที่ 26 พฤศจิกายนเซี่ยงไฮ้ก็ตกเป็นของจักรวรรดิญี่ปุ่นค่ะผลของสงครามคือจีนเสียทหารไปกว่า 250,000 คนในขณะที่กองทัพญี่ปุ่นเสียกำลังพลไปกว่า 70,000 คนและนายทหารก็ต่างจะเสียขวัญเพราะเขาคาดการไว้ว่าจะยึดให้ได้ภายใน3 วันแต่กลายเป็นว่ายืดเยื้อไปกว่า3 เดือนแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ไม่สามารถหยุดการเดินหน้าของกองทัพญี่ปุ่นได้ค่ะกองทัพที่เหลือของญี่ปุ่นมุ่งหน้าไปทางตะวันตกโดยมีเป้าหมายอยู่ที่เมืองนานกิงเมืองหลวงของประเทศจีนซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ300 กิโลเมตรค่ะการเดินทัพของญี่ปุ่นครั้งนี้ไปแบบไม่มีเสบียงใดๆประกอบกับความแค้นจากสงครามเซี่ยงไฮ้ที่สูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากและการขาดแคลนอาหารทำให้หมู่บ้านตลอดเส้นทางการเดินทางไปที่นานกิงถูกปล้นสะดมหญิงสาวถูกกระทำและประชาชนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมโดยในขณะที่เดินทัพไปนั้นเครื่องบินรบญี่ปุ่นบินไปที่นานกิงเพื่อทิ้งระเบิดลงอย่างหนักค่ะในวันที่ 1 ธันวาคมรัฐบาลจีนตัดสินใจย้ายออกจากเมืองนานกิงและตั้งฉงชิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศแทนและในวันที่ 7 ธันวาคมนายเจียงไคเชกก็ตัดสินใจที่จะออกจากนานกิงเช่นเดียวกันค่ะหลังจากรัฐบาลและผู้นำได้ออกจากเมืองไปแล้วคนที่มีฐานะหรือเศรษฐีหน่อยในเมืองนานกิงก็เริ่มที่จะอพยพหนีออกจากเมืองผ่านแม่น้ำแยงซีแล้วก็ไปตามทางรถไฟด้วยค่ะนักการทูตนักธุรกิจก็เริ่มเก็บกระเป๋าออกจากเมืองคนที่เหลือในนานกิงก็มีเพียงแค่คนยากจนคนแก่เด็กและคนป่วยที่ไม่สามารถจะหนีได้ค่ะ
13 วันหลังจากสงครามที่เซี่ยงไฮ้ในวันที่ 13 ธันวาคม 1937 ทหารญี่ปุ่นกว่า 250,000 นายก็มาประชิดกำแพงเมืองนานกิงแล้วก็เริ่มยิงถล่มกำแพงเมืองค่ะในตอนนั้นกรุงโตเกียวได้ส่งช่างภาพมาเก็บบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้เอาไว้เพื่อนำไปกระตุ้นกระแสการรักชาติให้กับกองทัพและประชาชนในประเทศค่ะการเข้าเมืองมาของกองทัพญี่ปุ่นดูเหมือนจะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกค่ะทหารญี่ปุ่นสั่งปลดอาวุธทหารจีนแล้วก็นำเอาทหารแล้วก็ประชาชนทั้งหลายมามัดมือไพร่หลังรวมกันเป็นกลุ่มละ50 คนบ้าง100 คนบ้างหลังจากนั้นก็จะแยกไปตามจุดต่างๆในเมืองแล้วก็เริ่มต้นการสังหารหมู่ค่ะดูเหมือนว่าการสังหารอันโหดร้ายเหล่านี้ได้รับการยอมรับจากจักรวรรดิญี่ปุ่นค่ะถึงขนาดที่ว่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในญี่ปุ่นมีการลงข่าวนายทหาร2 คนที่ใช้ดาบซามูไรแข่งกันสังหารชาวจีนว่าใครจะสังหารได้มากกว่ากันค่ะคาดการณ์ว่าในช่วงเวลา6 สัปดาห์ของการเข้ายึดครองของจักรวรรดิญี่ปุ่นมีคนจีนถูกสังหาร300 คนทุกๆ1 ชั่วโมงค่ะศพชาวจีนจำนวนมหาศาลถูกนำไปโยนทิ้งที่แม่น้ำแยงซีจนเปลี่ยนสีของแม่น้ำให้กลายเป็นสีเลือดเหตุการณ์ความโหดร้ายเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในไดอารี่ของนายจอห์นราเบ้นักธุรกิจชาวเยอรมันที่ยึดถือลัทธินาซีผู้ที่ตัดสินใจจะไม่ทิ้งคนงานชาวจีนของเขาไว้เบื้องหลังค่ะเขาและอีกหลายคนอย่างสาธุคุณแม็กกี้ได้ช่วยกันก่อตั้งเขตปลอดภัยเพื่อให้ชาวนานกิงสามารถเข้ามาหลบภัยได้นายจอห์นราเบ้ทำอย่างไรถึงสามารถช่วยชาวนานกิงได้กว่า 200,000 คนจากความโหดร้ายของทหารญี่ปุ่นและเรื่องราวที่โหดร้ายนี้จะจบลงอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อนุสรณ์สถานรำลึกการสังหารหมู่แห่งนานกิงและบ้านของนายจอห์นราเบ้กันค่ะแต่ก่อนที่จะไปขอเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะโดยการเดินทางทุกครั้งนะคะมิ้นทำประกันการเดินทางกับชาบ Travel Buddy ค่ะมิ้นทำรายปีกับเขานะเดินทางไปไหนก็อุ่นใจรู้ตลอดว่ามีคนคอยดูแลไม่ว่าจะเดินทางด้วยเครื่องบินรถยนต์รถไฟก็มีพี่ชาบคอยดูแลเราเสมอค่ะเหตุผลที่เลือกชาบก็ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาคุ้มครองแทบจะทุกประเทศทั่วโลกแทบจะทุกกิจกรรมเคลมง่ายเคลมไวติดต่อได้24 ชั่วโมงเรื่องป่วยไข้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีที่ปรึกษาทางการแพทย์ให้คำแนะนำเวลาที่เราป่วยเจอภัยธรรมชาติก็มีคนคุ้มครองไฟดีเลย์กระเป๋าไม่มาโดนปล้นหรืออะไรต่างๆที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นเวลาเดินทางหันไปทางไหนไม่เจอใครก็เจอพี่ชับ Travel Buddy นี่แหละค่ะมินก็ทำประกันการเดินทางกับเขามาหลายปีเคลมกี่ทีก็ไม่เคยมีปัญหาก็เลยแนะนำให้แม่ใช้ให้เพื่อนใช้ให้คนรอบตัวใช้เลยอยากแนะนำทุกคนว่าเดินทางครั้งหน้าอย่าลืมทำประกันกับพี่ชับ Travel Buddy นะคะมินมีโค้ดส่วนลดให้ข้างล่างนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าจ่ายหลักร้อยหลักพันคุ้มครองหลักแสนหลักล้านค่ะพร้อมแล้วเราไปเดินทางกันค่ะในช่วงการเข้ามาของญี่ปุ่นนะคะเมืองนานกิงเนี่ยก็ถูกถล่มราบเป็นหน้ากลองเลยนะคะคือเหลือแต่ซากค่ะตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงหน้าอนุสรณ์สถานการรำลึกการสังหารหมู่ที่นานกิงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยนะคะเราก็ต้องพกพาสปอร์ตมาด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปตรงจุดตรงนั้นนะคะเพื่อจะไปแลกเอาตั๋วแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตอนนี้อากาศที่นานกิงหนาวมากๆเลยนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะการเข้ามาที่นี่นะคะคือต้องให้ความเคารพกับพื้นที่มากๆแล้วก็จะเขียนคำว่า solemnity เอาไว้นะคะตอนนี้ที่เราต่อแถวกันอยู่นะคะก็คือมันเป็นธรรมเนียมของที่นี่นะคะเขาจะเอาดอกไม้สีขาวนะคะเหมือนไปแสดงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความเคารพอะดอกไม้สีขาวแสดงความเคารพต่อผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ค่ะบริเวณด้านหน้าของอนุสรณ์สถานรำลึกการสังหารที่นานกิงเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเหมือนเป็นรูป
ปั้นอะรูปปั้นไว้นะคะแล้วเหมือนบอกเล่าเรื่องราวความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นอย่างเช่นก็จะมีแบบแม่ฉันอายุ80ก็ต้องวิ่งหนีนะคะลูกชายแบกศพแม่ที่ถูกระเบิดทิ้งลงมาแล้วก็เสียชีวิตคนในครอบครัวถูกข่มขืนเด็กเป็นกำพร้าอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะจะเป็นบอกเล่าเรื่องราวอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะตรงด้านหน้าเนี่ยนะคะลูกชายที่ถูกฆ่าก็จะไม่มีวันได้กลับมาสามีที่ถูกฝังทั้งเป็นก็ไม่มีวันได้กลับมาภรรยาที่ถูกก็จะไม่มีทางได้กลับมาค่ะเสาสลักต้นนี้นะคะก็จะมีเลขอยู่นะ19371213ถึง19381ค่ะก็คือบอกช่วงเวลา6สัปดาห์ที่ทหารญี่ปุ่นเข้ามายึดครองเมืองนานกิงนะคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนของ Exhibition ด้านในตึกแล้วนะคะซึ่งเขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวเหตุสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่นะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่านี้เป็นการเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ฝั่งจีนเนาะประวัติศาสตร์ทั้งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ว่าใครเป็นคนเล่าเรื่องอะค่ะแล้วผู้ที่ถูกกระทำก็ย่อมเจ็บปวดกว่าผู้ที่กระทำเสมอก็เดี๋ยวเราย้อนอดีตกลับไปด้วยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่เมื่อ87 ปีก่อนค่ะห้องแรกที่เข้ามานะคะจะเป็นรูปภาพของผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์การสังหารหมู่ในนานกิงนะคะเหมือนเป็นห้องแห่งความหวังอะแล้วก็ทางตรงกลางของห้องเนี่ยก็จะมีแผ่นสลักที่เขียนว่าเหยื่อจำนวน 300,000 คนค่ะก็เป็นความสูญเสียที่ล้อมรอบไปด้วยผู้รอดชีวิตนะคะห้องต่อมานะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวทางด้านประวัติศาสตร์นะเด็กๆจำนวนมากตายตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะโดยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขของเหยื่อเนี่ยเกิน 300,000 ไปอีกนะคะ ในบริเวณนี้นะคะเขาจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะพานมาโคโปโลซึ่งถือว่าเป็นจุดชนวนของสงครามจีนญี่ปุ่นในครั้งที่2เนี่ยนะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในวันที่7 กรกฎาคม 1937นะคะวันนั้นเนี่ยทหารญี่ปุ่นได้มาซ้อมรบอยู่ใกล้กับสะพานมาโคโปโลแล้วก็ได้อ้างว่ามีทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้สูญหายไปคนหนึ่งกองทัพญี่ปุ่นเลยบุกเข้าค้นบ้านเรือนและสถานที่สำคัญต่างๆเนาะฝ่ายทหารจีนที่รักษาการอยู่ค่ะเขาก็ได้ประท้วงก็เลยทำให้กองทัพญี่ปุ่นไม่พอใจนำไปสู่การปะทะกันครั้งแรกที่สะพานมาโคโปโลค่ะและนับจากเหตุการณ์วันนั้นค่ะกองทัพญี่ปุ่นก็ได้เสริมกำลังเข้าที่ภาคเหนือของจีนเพื่อเตรียมเปิดฉากรุกรานจีนทั้งประเทศและในปลายเดือนกรกฎาคมกองทัพญี่ปุ่นก็บุกเข้าโจมตีปักกิ่งและเทียนซินแล้วก็สามารถยึดทั้ง2เมืองนั้นไว้ได้ก่อนที่ต่อมาจะเดินทัพลงใต้มาที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็นานกิงค่ะนี่เป็นแผนที่การบุกของกองทัพญี่ปุ่นมาที่นานกิงนะคะก็จะแบ่งเป็นหลายทัพนะแล้วก็บุกเข้ามาพร้อมกับมีเครื่องบินยิงระเบิดตามเข้ามาตลอดนะคะจะสังเกตเห็นว่านานกิงเนี่ยเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบนะเป็นเมืองโบราณนะคะเก่าแก่มากแต่ว่าสำหรับสงครามในยุคศตวรรษที่20เนี่ยก็ถือว่ากำแพงปกป้องเขาไม่ได้อะนี่คือภาพการที่เมืองนานกิงเนี่ยนะคะถูกทิ้งระเบิดแทบจะทุกวันเลยนะยกเว้นวันไหนที่ฟ้ามีเมฆมากกว่านั้นประชาชนในเมืองนานกิงก็จะดีใจมากนะเพราะว่าทหารญี่ปุ่นอาจจะทิ้งระเบิดไม่ถูกค่ะหรืออาจจะไม่ได้มาทิ้งระเบิดนะอันนี้คือช่วงก่อนการมาถึงของกองทัพอีกนะคะตอนนี้เป็นภาพผู้อพยพนะคะที่อพยพหนีออกจากนานกิงนะหลังจากที่รัฐบาลประกาศย้ายเมืองหลวงจากนานกิงไปที่ฉงชิ่งแล้วก็ออกจากเมืองไปค่ะโดยคนส่วนใหญ่นะคะก็จะใช้เส้นทางผ่านแม่น้ำแยงซีนี่แหละนะความแน่นของเรือนะคะที่อพยพนะทุกคนก็ต่างอยากจะหนีออกจากเมืองทั้งนั้นค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในเหตุการณ์หนึงนะคะคือนายพลมัตสึอิอิวานเนะเนี่ยก็เฉลิมฉลองการยึดนางเกได้สำเร็จแล้วก็เดินทางเข้าเมืองผ่านประตูเมืองเนี่ยในวันที่ 17 ธันวาคม 1937 ค่ะทหารจีนรวมถึงประชาชนในเมืองนานเกนะก็ถูกจับมัดมือไพร่หลังนะแล้วก็นำไปยังพื้นที่ในการสังหารหมู่ค่ะซึ่งการสังหารหมู่เนี่ยก็จะทำหลายแบบมากเลยแหละโดยศพส่วนใหญ่นะคะก็จะถูกนำไปทิ้งที่แม่น้ำแยงซีค่ะเปลี่ยนให้แม่น้ำกลายเป็นสีเลือดค่ะตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นดาบที่กองทัพญี่ปุ่นใช้สังหารชาวจีนเนาะแล้วก็ปืนกลที่ใช้ยิงศีรษะของเฉลยศึกที่ถูกมัดรวมกันนะคะแล้วก็ฆ่าทีเดียวเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะอันนี้เป็นดาบข้างกายของทหารญี่ปุ่นที่ใช้ในการฟันคอนะคะชาวจีนนะนี่คือภาพข่าวที่ลงในหน้าหนังสือพิมพ์ของญี่ปุ่นนะคะลงว่าเนี่ยนะทหาร2 คนเนี่ยเขากำลังแข่งขันกันในการสังหารคนจีนนะแต่เขาตัดสินไม่ได้ว่าใครฆ่าได้ถึง100ก่อนกันนะคะเพราะคนหนึ่งฆ่าได้106อีกคนหนึ่งฆ่าได้105ศพนะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็แข่งต่อให้ฆ่าได้วันละ150ละกันใครถึง150ศพก่อนชนะนี่คือความโหดร้ายของจักรวรรดิญี่ปุ่นในตอนนั้นเลยค่ะภาพที่เห็นด้านหน้าเราจะบอกเล่าเรื่องราวที่ประชาชนนะคนทั่วไปเนี่ยถูกทำร้ายโดยทหารญี่ปุ่นนะตั้งแต่เด็กอายุแบบไม่กี่ขวบอ่ะมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ยในพิพิธภัณฑ์นี้เราก็จริงๆเราจะสัมผัสได้ถึงความแบบเจ็บปวดของชาวจีนนะเสี้ยวหนึ่งอะเพราะเราไม่ใช่เขาเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะเราก็บอกไม่ได้หรอกว่าเราเข้าใจเขาอะไรเงี้ยแต่เราก็จะสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากรายละเอียดทุกอย่างที่เขาหยิบมาเนี่ยนะคะแล้วก็มันก็จะไม่เจ็บปวดก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันก็โหดร้ายจริงๆอะสิ่งที่เขาทำมันก็โหดร้ายจริงๆคุณจอห์นราเบ้แล้วก็ไดอารี่ของเขาที่เขาเขียนจดบันทึกทุกอย่างเอาไว้นะว่าแต่ละวันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะโดยเขาเปลี่ยนบ้านเขาให้เป็นศูนย์บัญชาการเลยค่ะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำละเอียดมากเลยนะคะแบบละเอียดยิบเลยค่ะเรื่องราวต่างๆแบบคำให้การของผู้รอดชีวิตเหตุการณ์เล็กน้อยที่เกิดขึ้นก็ถูกนำมารวมไว้อยู่ในที่นี่หมดแล้วค่ะมันจะมีหลายภาพที่เราเห็นแล้วเราก็สะเทือนใจนะฉันที่ใครมาก็มันก็จะมีภาพอยู่อะค่ะเราก็ออกมาจากสวนนิทรรศการเรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเขาก็ทำได้ละเอียดมากเลยเนาะมันเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าอ่ะแล้วก็ค่อนข้างหนักอึ้งอ่ะไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เขียนบรรยายภาพถ่ายหรือเรื่องเล่าจากปากคำของผู้รอดชีวิตที่สูญเสียคนในครอบครัวค่ะมาถึงคำถามสำคัญว่าทำไมทหารญี่ปุ่นตอนนั้นถึงตัดสินใจที่จะสังหารชาวจีนเยอะขนาดนี้ตลอดช่วงสงครามค่ะเหตุผลหลักเลยก็เป็นเพราะว่าเนื่องจากประเทศจีนมีประชากรเยอะมากและการจับเฉลยสงครามเนี่ยมันแปลว่าเราจะต้องหาที่พักให้เขาหาอาหารแล้วก็ควบคุมดูแลซึ่งทหารญี่ปุ่นไม่ต้องการทำสิ่งนี้ค่ะมันก็เลยนำไปสู่การยกเลิกการใช้คำว่าเฉลยศึกแล้วก็นำไปสู่การกระทำมันเหี้ยมโหดเหล่านี้แล้วมันไม่ใช่เพียงการฆ่าเท่านั้นนะคะสิ่งที่มันน่าเจ็บปวดแล้วก็ถือว่าผิดในทุกๆทางเลยค่ะก็คือการเพศหญิงที่ใช้คำว่าเพศหญิงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก
ไปจนถึงคนแก่คนท้องแม่ชีคุณครูไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นการกระทำของทหารญี่ปุ่นได้ค่ะโดยบางครั้งเนี่ยเขาทำกันเป็นกลุ่มแล้วก็มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างโหดร้ายทารุณนะไม่ว่าจะเป็นการสังหารเหยื่อหลังจากที่เพื่อทำลายหลักฐานและนอกจากนั้นเนี่ยคนจำนวนมากที่นานกิงก็ถูกกวาดต้อนไปที่ฮาร์บินนะกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ตั้งหน่วย731เอาไว้นะคะเพื่อเป็นพื้นที่ทดลองโดยใช้มนุษย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการทดลองด้านไวรัสเพื่อผลิตวัคซีนการทดลองเอาชาวจีนเนี่ยไปเผชิญกับความหนาวนะแล้วให้เนื้อตายดูซิว่าจะเป็นยังไงการตัดแขนขาติดอวัยวะตามส่วนต่างๆเพื่อการทดลองทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ต่างๆเหล่านี้ค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในนานกิงในช่วง6สัปดาห์ของการเข้ายึดครองของจักรวรรดิญี่ปุ่นค่ะแต่เรื่องราวของการสังหารหมู่ที่นานกิงมันไม่ได้มีแค่เรื่องโหดร้ายนะมันยังมีเรื่องของคนที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะอย่างคุณจอห์นราเบ้เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่บ้านของนายจอห์นราเบ้ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากอนุสรณ์สถานการรำลึกถึงการสังหารหมู่ที่นานกิงแห่งนี้กันเลยค่ะเรามาอยู่ที่หน้าบ้านคุณจอห์นราเบ้แล้วนะคะแต่ว่ามินผิดเองมินเช็คไม่ดีมันปิดค่ะเปิดจันทร์ถึงศุกร์วันนี้วันเสาร์นึกว่าพิพิธภัณฑ์ปกติจะปิดวันจันทร์ไงคะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูจากข้างนอกกำแพงแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังนะคะบ้านที่เห็นด้านหลังนะคะคือบ้านของคุณจอห์นราเบ้นะซึ่งปัจจุบันนะคะก็ตั้งอยู่ล้อมรอบด้วยตึกสูงมากมายเลยนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ตรงถนนใหญ่เลยค่ะคุณจอห์นราเบ้เนี่ยนะคะได้รับสมญานามว่าเป็น The Good Person of Nanking หรือว่าคนดีแห่งนานกิงค่ะโดยช่วงก่อนปี 1937 ที่ญี่ปุ่นจะบุกเข้ามาในจีนคุณจอห์นราเบ้เนี่ยนะคะก็เป็นผู้จัดการสาขาเนาะของบริษัทซีเมนต์จากประเทศเยอรมนีค่ะและเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกพรรคนาซีและได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าเครือข่ายในนานกิงเลยค่ะหลังจากเซี่ยงไฮ้ตกไปเป็นของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยทางรัฐบาลจีนในเจียงไคเชกนักการทูตนักธุรกิจต่างๆก็เริ่มอพยพย้ายออกจากนานกิงค่ะแต่คุณจอห์นราเบ้ตัดสินใจที่จะไม่หนีไปไหนเพราะเขาเชื่อว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องคนงานชาวจีนของเขาค่ะความคิดนี้เขาได้มาจากแนวคิดของพรรคนาซีนะคะที่จะต้องปกป้องชนชั้นแรงงานระหว่างนั้นเขาได้เขียนจดหมายหลายฉบับไปถึงฮิตเลอร์ค่ะเพื่อให้ฮิตเลอร์เนี่ยเป็นตัวกลางการพูดคุยระหว่างจีนแล้วญี่ปุ่นเพื่อได้สร้างเขตเซฟโซนหรือเขตปลอดภัยสำหรับประชาชนชาวนานกิงโดยในขณะนั้นนะคะทุกคนเนี่ยรู้ว่าญี่ปุ่นกับเยอรมันเนี่ยเป็นพันธมิตรกันค่ะในตอนนั้นเองก่อนที่กองทัพญี่ปุ่นจะเดินทางมาถึงนานกิงคุณจอห์นราเบ้และมิชชันนารีชาวอเมริกันชื่อคุณจอห์นแม็กกีก็ได้เริ่มรวบรวมอาหารยาน้ำมันแล้วก็ไม้ไผ่สำหรับสร้างที่พักอาศัยและได้มีการลงบันทึกไว้อย่างละเอียดเพื่อจะได้จัดสรรให้ทุกคนได้อย่างเท่าเทียมค่ะสนามหลังบ้านของคุณจอห์นราเบ้กลายเป็นที่หลบภัยเต็นท์ที่ใช้เครื่องหมายสวัสดิการเพื่อให้ญี่ปุ่นไม่ทิ้งระเบิดลงมาและหลังจากที่กองทัพญี่ปุ่นบุกเข้ามาในนานกิงและหลายครั้งก็พยายามที่จะเข้ามาในเขตปลอดภัยทุกครั้งคุณจอห์นราเบ้ก็จะใช้เครื่องหมายสวัสดิการในการไล่กองทัพญี่ปุ่นออกไปค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเครื่องหมายสวัสดิการในตอนนั้นกลายเป็นเครื่องหมายเพื่อมนุษยชนไปแล้วค่ะหลังสงครามจบลงคุณจอห์นราเบ้ก็ได้รีบเดินทางกลับประเทศและเดินสายเล่าเรื่องความโหดร้ายในสิ่งที่จักรวรรดิญี่ปุ่นได้ทำกับชาวเมืองนานกิงเพื่อหวังว่าชาวเมืองนานกิงจะได้รับความยุติธรรม
ำค่ะแต่ผลที่ได้ก็คือไม่มีใครฟังเขาและเขาเองก็ถูกขับไล่ออกจากพรรคนาซีค่ะก่อนที่จะเสียชีวิตลงคุณจอห์นราเบ้ก็ทั้งป่วยยากจนแล้วก็ถูกลืมค่ะในตอนนั้นเองชาวนานกิงที่ได้รับรู้เรื่องราวของเขาก็พยายามรวบรวมเงินกันได้กว่า 2,000 เหรียญเพื่อส่งไปให้เขาได้ใช้ค่ะนอกจากนั้นชาวนานกิงเองก็พยายามจะชวนให้เขาเดินทางกลับมาเพื่อมาเป็นฮีโร่ของที่นี่แต่เขาไม่ได้กลับมาแล้วก็เลือกที่จะเสียชีวิตที่เบอร์ลินในปี 1950 ค่ะโดยที่ไม่มีใครนอกเหนือจากชาวนานกิงที่จดจำเขาได้ค่ะหลังจาก 8 ปีสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของญี่ปุ่น I now invite of the Emperor of Japan and the Japanese government to sign the instrument of surrender at the places indicated. แต่สิ่งที่กองทัพญี่ปุ่นได้ทำไว้ที่นานกิงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่นตกต่ำอย่างถาวรและไม่อาจจะฟื้นฟูขึ้นมาได้เจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นหลายรายถูกนำตัวขึ้นศาลอาชญากรสงครามที่โตเกียวและถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างเช่นมัตสึอิผู้นำกองทัพญี่ปุ่นในการบุกยึดนานกิงในครั้งนั้นผ่านมาวันนี้กว่า 80 ปีความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรสิ่งที่ชาวจีนไม่พอใจคงเป็นเพราะสิ่งที่กองทัพญี่ปุ่นทำนั้นมันรุนแรงเกินไปและฝ่ายญี่ปุ่นเองก็ดูจะไม่ได้ยอมรับความโหดร้ายในเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนั้นสักเท่าไหร่ในตำราเรียนของญี่ปุ่นเองแทบจะไม่ได้มีการให้รายละเอียดการสังหารหมู่ที่นานกิงและทุกครั้งที่มีนักวิชาการญี่ปุ่นออกมาบอกว่าจำนวนชาวจีนที่ตายในเหตุการณ์นั้นไม่ได้มากเท่ากับที่ฝ่ายจีนอ้างไว้ก็ทำให้จีนยิ่งรู้สึกว่าญี่ปุ่นกำลังพยายามลดความร้ายแรงของอาชญากรรมที่ทหารญี่ปุ่นได้กระทำไว้ส่วนฝั่งญี่ปุ่นเองก็มองว่าเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วหลายสิบปีทำไมยังจะต้องขอโทษซ้ำๆในสิ่งที่คนรุ่นปู่รุ่นย่าของเราทำไว้เพราะพวกเขาเองก็ได้รับผลจากสงครามอย่างสาสมจากการถูกระเบิดนิวเคลียร์ทิ้งลงที่2 เกาะแล้วคนญี่ปุ่นจะต้องขอโทษอีกนานเท่าไหร่มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนทำและคนถูกกระทำจะมองเรื่องนี้ต่างกันเพราะคนที่ถูกกระทำมักลืมยากและเจ็บกว่าเสมอค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของการสังหารหมู่ที่นานกิง